สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาชาแนลของเราในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแนวทางที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 เนาะแล้วก็เป็นคลิปแนวทางแรกของวันนี้นะคะซึ่งในงวดนี้นะคะเราก็ลุยกันต่อนะคะความหวังเราก็ยังมีต่อไปนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็จะเรียงตามนั้นหรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะเพราะทุกทางหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยนะคะหน้าปกนี้แล้วก็หน้าปกคลิปที่เห็นนะคะเป็นหน้าปกเดียวกันนะคะสามารถดูที่หน้าปกได้สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเริ่มที่แนวทางของเสือต่อทางพลังเงินดีนะคะแนวทางของประชานิยมแนวทางของทะเลใจนะคะแนวทางของเลขเด่นหลัก10ล่างแอดมินเจมนะคะแนวทางของล่างมาตัวระเด่นนะคะแนวทางของดุยพรันนะคะแนวทางของเลขพิเศษแนวทางเลขดับ110หน่วยบนเป็นพิงนะคะแนวทางเลขดับล่างระเด่นนะคะแล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขแม่หน้ามาล่างชนะพลนะคะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะเริ่มที่แนวทางของเสือตะถังพลังเงินดีนะคะสำหรับเจ้านิ้วที่นั้นเข้าเนาะเข้าเลขเด่น6นะคะ6นั้นเข้าหลัก10ล่างนะคะแล้วก็ได้4 6 2ตัวล่างเข้าตัวกลับด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันให้เลขเด่นอยู่ที่6กับ1นะคะแนวทาง3ตัวนะคะเห็นไหมก็จะมี514 216 418 819 946 365 264 268 369แล้วก็681นะคะส่วนชุด2ตัวนะคะก็จะมี1416 1819 46 64 65 68 69แล้วก็81นะและระวังนะคะระวังเบิ้ลหามนะคะ166 66 611แล้วก็11เนาะรักลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของเสือตะถังพลังงานดีงวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะนำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะเจ้านี้มีอยู่ทั้งปีนะเรามาต่อที่แนวทางของประชานิยมนะคะสำหรับที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าแนวทางเลขเด่น9นะคะ9นั้นเข้าหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ได้98 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะแล้วในงวดนี้ได้มาแบ่งปันนะคะเห็นกันไหมแนวทางเลขเด่น4ตัวเหมือนเดิมนะคะก็จะมี1 4 7แล้วก็8นะแล้วก็แนวทาง2ตัวนะคะเห็นไหมก็จะมี10 13 15 16 19 40 43 45 46 49นะคะ70 73 75 76 79แล้วก็80 83 85 86 89เนาะสำหรับในทางประชานิยมงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะแคปไปนะสำหรับใครที่ตามเจ้านี้นะคะประชานิยมนะรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของใครคะแนวทางของทะเลใจนะคะสำหรับพี่น้อยนะคะทะเลใจก็เข้าใช่ไหมนี่เข้า98นะคะ98 2ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะซึ่งเป็นตัวกันเนาะแล้วก็ได้วิ่งรูด9กับ8บนด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะทะเลใจให้มาแล้วนะคะมีใครรอไหมทะเลใจให้มาแล้วนะแนวทางนะคะแนวทางให้วิ่งรูดอยู่ที่9กับ5นะคะเห็นไหมคะแล้วก็แนวทางชุด2ต้นเน้นนะคะก็คือ95นะคะกัน90 96 97 54แล้วก็56นะคะส่วน3ตัวนะคะก็จะมี595 095 695แล้วก็495นะคะและให้เน้นล่างอยู่ที่54กับ56เนาะงวดนี้รักลุ้นกันนะคะว่าแนวทางทะเลใจจะเข้าอีกไหมนะคะเจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางบนล่างนะคะลุ้นกันนะแคปไปนะคะใครที่รอนะคะช่วงนี้ก็จะลงแนวทางที่มีอยู่ก่อนนะคะเรามาต่อที่แนวทางของแอดมินเจมนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นหลัก10ล่างนะคะย้ำนะคะว่าเป็นหลัก10ล่างนะสำหรับผู้ที่นั้นเข้าใช่ไหมนี่เข้าเลข6ใช่ไหมคะ
6นั้นเข้าหลัก10ล่างตรงๆเลยนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดมินเจมก็ให้เลขเด่นหลัก10ล่างอยู่ที่8 7 5แล้วก็2นะคะเห็นไหมคะในกรอบสีชมพูที่แอดทำไว้นะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะสำหรับเจ้านี้นะคะก็ให้ไปจนถึง30ธันวาคมเลยนะคะแคปไปนะคะจะได้อีก2งวดเนาะเรามาต่อที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะซึ่งได้มาเป็นฉบับล่างมาตัวนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเลข4มาเนาะ4มาหลักหน่วยล่างนะคะแล้วสำหรับในงวดนี้นะคะแอดระเด่นให้ล่างมาตัวอยู่ที่6กับ7นะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับล่างมาตัวแอดระเด่นนะคะเจ้านี้แอดก็จะลงให้เรื่อยๆนะคะได้ข้อมูลมาก็จะทยอยลงให้นะคะเรามาต่อที่แนวทางของแอดดุยพารันนะสำหรับงวดที่แล้วแอดดุยพารันนั้นหลุดนะคะหลุดทั้ง2ฉบับนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาเป็นแนวทางชุด2ตัวก่อนนะคะแอดยังไม่ทราบว่าชุด3ตัวจะมาไหมแต่ว่าเอา2ตัวไปก่อนนะให้มาก็จะมี37 38 39 57 58แล้วก็59นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะแก้มือได้หรือเปล่านะสำหรับแนวทางแอดดุยพารันนะคะแอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะเจ้านี้นะคะเรามาต่อที่แนวทางของเลขพิเศษสำหรับงวดที่แล้วเจ้านี้ต้องบอกว่าให้แนวทางบน64แต่ว่าลงล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะเลขพิเศษให้มาแนวทางบน3ตัวก็จะมี907 076นะคะส่วน2ตัวบนก็จะมี70 76แล้วก็79นะคะส่วนแนวทางล่างก็จะมี23 25แล้วก็26เนาะงวดนี้เรามาดูกันนะคะว่าเลขพิเศษงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะจะอยู่ที่แนวทางบนหรือว่าจะลงล่างอีกนะคะก็กันไว้ดูก็ได้เนาะเรามาต่อที่แนวทางเลขดับเริ่มที่แนวทางเลขดับของแอดเบงพิงนะคะซึ่งเป็นเลขดับ110หน่วยบนนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นแอดเบงพิงให้ดับ110หน่วยบนอยู่ที่6ฉบับนี้นะคะฉบับนี้ก็ผ่านสำหรับในงวดนี้นะคะให้ดับ110หน่วยบนอยู่ที่9สำหรับฉบับนี้นะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันถามว่าทำไมต้องบอกว่าฉบับนี้นะคะเพราะว่างวดที่แล้วนั้นแอดลงให้เลขดับ110หน่วยบนอยู่ที่3ฉบับนะคะสำหรับเจ้านี้เนาะสำหรับอีก2ฉบับนั้นยังไม่ได้มานะคะถ้าได้มาอย่างไรก็จะลงให้อีกนะคะแล้วก็จะขึ้นหน้าปกไว้ให้เนาะเรามาต่อที่แนวทางเลขดับแอดระเด่นนะคะซึ่งเป็นดับล่างนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นแอดระเด่นให้ดับล่างอยู่ที่9ผ่านไหมคะผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดเบงพิงไม่ใช่แอดเบงพิงสิแอดระเด่นให้ดับล่างอยู่ที่1นะคะ1นะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะและปิดท้ายที่แนวทางเลขแม่หน้ามาล่างแอดชนะพลนะคะสำหรับเวลานั้นแอดชนะพลให้เลขแม่หน้ามาล่างอยู่ที่5ผ่านนะสำหรับในงวดนี้แอดชนะพลก็ให้เลขไม่น่ามาล่างอยู่ที่6นะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันสำหรับเลขไม่น่ามาบนยังไม่ได้มาถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้นะคะแล้วก็จะขึ้นหน้าปกไว้ให้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบแนวทางเลขดับนะสามารถที่จะกรอมาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะเพราะว่าแอดลงมาที่ท้ายคลิปนะคะท่านไหนไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเพราะว่าแอดก็เพียงนำแนวทางมาแบ่งปันกันเท่านั้นนะคะและท่านไหนชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนะหรือถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดนะคะแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ